ฮัลโหลเทสเทสฮัลโหลเทสเทสเสียงชัดฮัลโหลเทสเทสเสียงชัดชัดชัดสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอุ๋ยอุ๊ยคุณอู๋สวัสดีครับผมเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับเราจะมาเริ่มไลฟ์กันวันนี้หัวข้ออาจจะไม่ใช่เรื่องยางโดยตรงนะครับแต่ว่าอยากมาแชร์ประสบการณ์ทำธุรกิจบนออนไลน์แล้วก็คิดว่าสรุปมาให้ว่ามันเป็นสเต็ปแบบไหนบ้างถ้าสมมติว่าเราจะมาทำธุรกิจออนไลน์ในปัจจุบันกันนะครับแต่ว่าช่วงท้ายสมมุติว่าถ้ามีใครอยากจะถามเรื่องเกี่ยวกับยางรถยนต์เรียนเชิญได้เลยนะครับเพราะยังไงเดี๋ยวจะมีช่วงแบบ Q&A ช่วงท้ายอยู่แล้วที่คิมจะตอบทุกท่านเลยตอบเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับวีที่ผ่านมาไม่ค่อยมีอะไรเซอร์ไพรส์นะแต่ว่าเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวจะมีงานอะไรนะ Bangkok Salon ผมว่าจะไปอยู่แล้วก็ไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆนะชอบรถแต่งสวยๆอยู่เหมือนกันผมว่ามันบางทีผู้ชายเนาะถ้ามีโอกาสได้แต่งรถสวยๆแบบเมื่อก่อนจะชื่อเกมเลยนะ Underground ใครๆก็ต้องรู้จักนะ Underground ก็แต่งรถเท่ๆนะตามเหมือน Fast Furious แล้วก็เหมือนมีตอนนี้จะมีเดี๋ยวผมเล่าเกริ่นให้ฟังดีกว่าล่าสุดผมผมถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์มาอันหนึ่งเซอร์ไพรส์มากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของการกดทับหน้ายางในแต่ละยี่ห้อตอนนี้ถ่ายทำพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งจะเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บก็จะน่าจะตัดต่อแล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูได้น่าจะประมาณสักวีคที่2ของเดือนหน้านะครับก็จะเป็นฟิลแบบดูว่ายางแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี้ยเวลามันใช้งานจริงๆเนี่ยพื้นผิวสัมผัสมันเป็นยังไงบ้างนะครับหมายถึงว่าความแตกต่างของแต่ละยี่ห้อมันเป็นยังไงบ้างทีมก็จะวิเคราะห์มาเลยแล้วก็วิเคราะห์ว่ามันเกี่ยวพันกับตรงลาเบลสติกเกอร์อะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะครับยังไงเดี๋ยวรอชมดูคลิปได้เลยครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเลยจะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องยางรถยนต์เพิ่มมากขึ้นนะครับรออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้เพิ่ง9 โมง3 ทุ่มนิดๆผมว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ3 ทุ่มสบายๆพักผ่อนกันมานั่งฟังกันชิวๆอะไรอย่างเงี้ยครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับไม่รอช้าไหนๆเพื่อนๆก็เข้ามากันแล้วนะครับผมจะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าอย่างแรกเลยเนี่ยที่วันนี้คิมอยากมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องแบบว่าบทสรุปเลยว่า
5ขั้นตอนจริงๆเนี่ยในการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยของคิมนะต้องบอกว่าเป็นเทคนิคของคิมนะว่าคิมทำยังไงบ้างนะครับผมเพราะว่าต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ธุรกิจออนไลน์ก็คือเป็นธุรกิจที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายต้องพูดอย่างนี้เข้าถึงได้ง่ายแต่ว่าในเนื้อหาจริงๆอ่ะมันยากตรงจุดเริ่มต้นนะครับว่าคุณจะทำยังไงให้มันผ่านจุดเริ่มต้นไปได้แล้วส่วนต่อมาเป็นส่วนงานขายงานขยายฐานลูกค้าอันนั้นเป็นส่วนปลายแล้วแต่ว่าจุดแรกเลยครับสำหรับในการทำธุรกิจออนไลน์มันอยู่ที่1นะครับก็วันนี้คิดว่าจะสรุปก็คือ5สเต็ปนะครับ5สเต็ปในการทำธุรกิจออนไลน์นะครับก็มาแชร์กันนะครับโอเคอย่างแรกเลยเนี่ยวันนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยคือว่าการที่เรามาทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยกับธุรกิจในบ้านเราที่มันค่อนข้างที่จะเต็มไปหมดแล้วอ่ะถ้าคุณทำการตลาดแบบปกติคุณก็จะเหมือนกับบ้านอื่นๆอาทิเช่นสมมุติว่าวันนี้ผมขายยางรถยนต์นะครับแล้ววันนี้ผมไปทำคอนเทนต์ให้ทำมาร์เก็ตติ้งการตลาดให้คนรู้จักเหมือนกับร้านยางทั่วๆไปร้านยางสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีส้มอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยร้านไอที่ขายยางที่เนี้ยมันแตกต่างอะไรกับร้าน A B C D ที่คิมพูดถึงไปเพราะฉะนั้นเลยเนี่ยสิ่งแรกที่คิมอยากจะแชร์เลยคือว่า1คุณต้องหาตัวตนของคุณให้ชัดเจนนะครับไอ้คำว่าตัวตนของคุณเนี่ยโอเคแหละเรื่องยางสมมตินั้นเรื่องยางมันอาจจะกระโดดไปไกลไปนู่นไปนี่อาจจะยากนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นมากๆคือเรื่องของการนำเสนอการนำเสนอในปัจจุบันนี้แน่นอนว่าวิดีโอเป็นอะไรที่เข้าถึงคนได้มากกว่ารูปภาพและใครๆเดี๋ยวนี้ก็ปัดวิดีโอช็อตกันหมดอยู่แล้วนะครับปัดวิดีโอช็อตปัดวิดีโอเรียลปัด TikTok ไปดูเพลินๆเป็นวิดีโอมันได้ฟีลลิ่งมากกว่าการที่จะเสพรูปภาพแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทำวิดีโอขึ้นมาใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้วิดีโอแน่นอนมันก็แบ่งได้ในหลายๆรูปแบบหมายถึงว่า1เลยคุณอาจจะทำวิดีโอที่เน้นเอนเตอร์เทน2คุณอาจจะทำวิดีโอที่เน้นให้ความรู้อันนี้ตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับเอนเตอร์เทนให้ความรู้หรือว่าเป็นคอนเทนต์แบบวิดีโอแบบขายจ๋าๆเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งนั้นแหละครับเป็นสิ่งที่คุณต้องค่อนข้างโฟกัสเลยว่าแนวทางของการทำธุรกิจของคุณในการที่จะนำเสนอขายสินค้าของคุณเนี่ยคุณจะนำเสนอในรูปแบบไหนในผลิตภัณฑ์ของคุณและที่สำคัญก็คือการที่เราทำคอนเทนต์ในสายตลกสมมตินะวันนี้นะผมขายยางรถยนต์นะครับผมขายยางรถยนต์ลูกค้าของผมเป็นกลุ่มลูกค้าผู้ใหญ่นะครับแล้วก็มีความต้องการเนื้อหาในความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยผมตั้งใจว่าผมจะตั้งใจคือจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการให้ความรู้ไม่ได้เน้นเอนเตอร์เทนแบบสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะเราเน้นเป็นการให้ความรู้นะครับเพื่อที่จะรีเลทเพื่อที่จะเกี่ยวพันกับกลุ่มลูกค้าของเราที่ชัดเจนว่าเฮ้ยการที่จะเลือกซื้อยางรถยนต์เนี่ยมันต้องค่อนข้างที่จะไว้ใจเชื่อใจได้ในการที่จะซื้อคนนี้นะครับยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าวันนี้ผมอยากจะขายคอหมูย่างแล้วกันนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะบอกว่าคอหมูย่างอย่างเงี้ยโอ้โหร้านส้มตำมีเป็นทุกที่ทุกบ้านแต่ว่าอะไรคือจุดต่างของคอหมูย่างที่เราจะขายล่ะแล้วอะไรที่เราจะเอามาชูเพื่อทำคอนเทนต์จะทำคอนเทนต์สนุกสนานไหมหรือว่าบางคนปัจจุบันนี้คือทำคอนเทนต์แบบไหนคือแบบนั่งกินไปเรื่อยๆนั่งกินไปเรื่อยๆนั่งกินไปเรื่อยๆมันก็เป็นอีกเวย์หนึ่งเหมือนกันที่ทำให้คนน่ะเข้ามาดูแล้วเข้ามาฟิลอินกับสินค้าที่เราทายอินตลอดเวลานะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ที่เราเลือกว่าจะทำแนวไหนควรที่จะรีเลทกับลูกค้าของเราด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งแรกเลยนะครับแต่ว่าในคอนเทนต์เนี้ยอย่างที่ผมบอกไปคุณต้องโชว์อัตลักษณ์ของคุณให้ชัดเจนว่าคุณจะเลือกเวไหนนะครับคุณจะเลือกเวตลกคุณจะเลือกเวแบบผู้เชี่ยวชาญคุณจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องชัดเจนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์ครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์คือมันเยอะมากๆคือล้นตลาดไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณทำไป copy เห็น TikTok คนนู้นทำแบบนี้เห็น YouTube คนนั้นทำแบบนี้แล้วคุณไปทำตามมันก็คนดูเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเบื่อแล้วกับอะไรแบบเดิมๆเห็นคนนู้นทำแล้วคนนี้มาทำหน้าใหม่เขาก็ไม่อยากจะดูกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ให้รีเลทกับสินค้าและก็กลุ่มลูกค้าของเพื่อนๆนะครับผมสเต็ปที่1ยังไม่จบนะครับสเต็ปที่1ต่อมาจริงๆเนี่ยเรื่องช่องทางค่อนข้างสำคัญคือทุกๆคนเนี่ยพอจะเริ่มทำธุรกิจออนไลน์แล้วทุกคนจะคิดว่าโอ้ยผมเล่นทุกแพลตฟอร์มเลย YouTube Facebook Google TikTok IG มันถามว่ามันทำได้มันทำได้นะวิดีโอแนวตั้งในปัจจุบันเนี้ยแต่ถามว่าการที่เราลงแรงไปจริงๆเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายของเราอยู่บนแพลตฟอร์มไหนแล้วเราค่อยไปโฟกัสแพลตฟอร์มนั้นเป็นหลักนะครับคืออันอื่นมันมีได้แต่ว่าเราต้องมีอันหลักอันนึงก่อนสมมุติว่าวันนี้แน่นอน TikTok สมมุตินะ TikTok เป็นกลุ่มคนประเภทไหนเป็นกลุ่มคนวัยรุ่นกลุ่มคนวัยประมาณสัก25ไม่เกิน30เพราะฉะนั้นเวลาคุณทำสินค้าออกมาแล้วทำคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวพันกับคนกลุ่มแบบรุ่นอยู่คุณก็อาจจะตอบโจทย์ใน channel นั้นแต่ถามว่าคนอย่างอายุอย่าง35ขึ้นไปก็ยังติดอะไรกับเดิมๆอยู่เกี่ยวกับเรื่องของ Facebook เนาะอันนี้ก็ต้องยอมกันจริงๆก็คือ Facebook ก็ยังมาเป็นอันดับหนึ่งสำหรับคนที่มีอายุแบบอย่างผมเนาะ33-35ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีเปอร์เซ็นต์การใช้ Facebook เนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย Facebook ก็อาจจะเป็นช่องทางหลักที่คุณอยากจะทำหรือคุณอาจจะเป็น YouTube ก็ได้และปัจจุบันนี้อย่าง Marketplace อย่าง Shopee Lazada อะไรเงี้ยก็คือเขาก็มีช่องทางไลฟ์ช่องทางปล่อยวิดีโอคือทุกๆแพลตฟอร์มตอนนี้ก็คือมีวิดีโอแล้วแต่สมมุติว่าถ้าคุณทำสินค้าคิดว่าไม่ได้อยากสร้างแบรนด์นะแล้วก็คือแบบอยากขายจบถามว่า Marketplace Shopee Lazada ก็ตอบโจทย์เหมือนกันคุณทำวิดีโอลงไปนั้นแต่คนอาจจะไม่เห็นเท่า TikTok เท่า Facebook หรอกแต่พอคุณเห็นเข้าไปนั้นเขาอาจจะเกิดการสั่งซื้อทันทีทันใดเลยก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะครับ1คอนเทนต์เพื่อโชว์อัตลักษณ์ของคุณนะครับแล้วก็เลือกแนวทางที่ชัดเจนให้รีเลทกับลูกค้าของคุณนะครับสุดท้ายแล้วก็เลือกช่องทางที่เหมาะสมนะครับกับกลุ่มลูกค้าของคุณที่คุณจะไปขายเขานะครับอันนี้ก็เป็นสเต็ปแรกก่อนนะครับผมที่เราจะเริ่มทำนะครับเป็นสเต็ปที่ยากมากๆนะครับไม่ใช่ว่าง่ายๆนะเพราะว่าคอนเทนต์น่ะการที่เราจะทำออกมาได้โชว์อัตลักษณ์ของเราได้แล้วก็เป็นตัวของเราด้วยเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันยากมันต้องเกิดการคิดและสิ่งที่สำคัญคือเกิดการทำครับหลายๆคนเนี่ยคิดแต่ไม่ได้ทำสักทีนะครับก็เป็นอะไรที่ผมเชื่อว่าทุกๆคนนะแบบคนส่วนใหญ่คิดโอ้โหอยากทำแบบ A B C D E F G เลยแต่ว่าเชื่อไหมครับว่ามันจะเหลือเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆที่คนที่จะทำจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆนะครับเป็นนักลงมือทำด้วยแล้วมันจะค่อยๆพัฒนาไปเกิดความแบบเขาเรียกวิเคราะห์ไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาวิดีโอพัฒนาคอนเทนต์ไปเรื่อยๆถ้าเพื่อนๆกลับไปดูนะคอนเทนต์ของไทยบิตนะวันแรกๆนะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าโอ้โห
มันดูไม่ได้อะคือผมกลับไปดูวันนี้ผมยังบอกเลยว่าผมแบบโอ้โหยังดูไม่ได้เลยนะครับคือไอ้ดูไม่ได้คือแบบโอ้โหดูแบบไม่ค่อยน่าดูจริงๆนะแต่พอผ่านมาเรื่อยๆผ่านมาเรื่อยๆเรามีการพัฒนาต่างๆทั้งไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อการพูดคุยทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันก็โอเคนะครับสเต็ปที่2นะครับหลังจากคนรู้จักคุณแล้วคนรู้จักว่าคุณคือใครแล้วคุณทำอะไรคุณขายอะไรแล้วผ่านคอนเทนต์ของคุณแล้วสิ่งที่สำคัญต่อมาคือช่องทางการซื้อครับถ้าคุณไม่มีช่องทางการซื้อที่ชัดเจนนะครับมันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับตกหลุมอะสมมุติว่าคนเข้ามาแล้วรู้จักแล้วโอ้โหไปนั่งหาทางซื้อทางไหนวะเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบสะดุดขาตัวเองล้มยังไม่ทันได้ขายเลยนะแต่สะดุดขาตัวเองล้มไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องชัดเจนก่อนว่าเราจะขายบนแพลตฟอร์มไหนณปัจจุบันเนี้ยคนไปขายบนแพลตฟอร์ม Shopee ก็เยอะ Lazada ก็เยอะผมว่าดีไหมดีแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยค่าคอมมิชชั่นเขาเรียกอะไรนะค่าธรรมเนียมการดำเนินการของ Shopee Lazada ต้องบอกว่าไม่เบานะครับก็เห็นว่าจะขึ้นอีกแล้วนะครับน่าจะประมาณสักคอมมิชชั่นสัก 6% มั้งครับก็ถามว่ามันแรงไหมมันก็ไม่แรงนะแต่ว่าก็โอเคมันเป็นอัตราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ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 เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือคุณอาจจะเลือก Marketplace สักที่หนึ่งเพราะว่าอะไรที่ผมบอกให้เลือก Marketplace สักที่หนึ่งคือใน Marketplace อะในวันเลขเบิ้ลในวันที่มันจัดโปรครับคือคนจะเข้าไปใช้จ่ายในนั้นเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณอาจจะติดร่างแหไปด้วยในการขายของอาจจะขายดีไปด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ต้องสร้างค่อยๆสร้างรีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะใน Shopee นะครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งคุณอาจจะชัดเจนว่าคุณไปติดต่อผ่านทาง Line Official หรือทาง Facebook เพื่อที่จะพูดคุยกับลูกค้าได้อย่างเข้าถึงต้องบอกว่าอย่างนี้ครับตอนนี้ถ้าสมมติว่าสินค้าคุณไม่แมสไม่เป็นที่รู้จักแน่นอนมันยากที่คนจะไปซื้อใน Shopee เองเขาอาจจะต้องถามข้อมูล A B C D หรือว่าโปรโมชั่น A B C D ให้คุณช่วยให้คุณเสนอเพื่อปิดการขายเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางการพูดคุยแน่นอนแหละมี2ช่องทางหลักๆในปัจจุบันเนี่ยมี Facebook และมี Line Official ถ้าคิมแนะนำนะคิมแนะนำให้เข้าที่ Line Official เพราะว่า Line Official สามารถที่จะเก็บฐานลูกค้าได้ใช่ไหมครับสามารถที่จะใส่เว็บไซต์ AI เข้าไปได้ใช่ไหมครับสามารถที่จะมีระบบสมาชิกและต่อไปตอนนี้ก็จะมีระบบ CRM ที่ Line Official กำลังทำขึ้นมานะครับผมก็ถือว่า Line Official น่าจะตอบโจทย์มากกว่า Facebook ในสำหรับตัวผมนะสำหรับตัวผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่คุยแล้วก็เข้าถึงลูกค้าแล้วก็ปิดการขายพอลูกค้าเข้ามามันต้องชัดเจนในเรื่องการให้ข้อมูลและความรวดเร็วในการพูดคุยกับลูกค้านะครับหลายๆบ้านตกม้าตายเหมือนกันนะครับทำ Line Official แต่ว่ากว่าจะตอบลูกค้าทีครึ่งชั่วโมงหนึ่งคนไทยไม่ชอบรอเท่าไหร่ไม่ชอบคุยกับ AI ด้วยไม่ชอบคุยกับไอข้อความตอบอัตโนมัติในการแบบซื้อออโต้อะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไม่ได้อาจจะต้องมีแอดมินคอยตอบลูกค้าช่วยในส่วนหนึ่งก็อาจจะช่วยทำให้ปิดการขายได้ดีขึ้นนะครับพอสเต็ปที่1ไปแล้วคนรู้จักคุณแล้วสเต็ปที่2คนเข้ามาซื้อของของคุณหรือว่าจะเข้ามาคุยกับคุณแล้วสเต็ปที่3ต่อไปครับสำหรับผมนะคุณต้องมีอะไรที่มาชักจูงแล้วว่าจะทำยังไงให้เขาซื้อก็คือเรื่องของโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นแน่นอนชัดเจนครับว่าโปรโมชั่นคือลดแลกแจกแถมนะครับคำว่าลดเนี่ยในปัจจุบันผมว่าลดมันเป็นแค่คำพูดขึ้นมาคำหนึ่งถ้าไม่ช่วงแบบโปรจริงๆนะไอ้คำว่าลดเนี่ยก็คือราคาที่เขาบวกไปแล้วแล้วก็ลดลงมาให้เรานะครับแลกนู่นแลกนี่ได้นะครับซื้ออันนี้แลกอันนี้ซื้ออันนี้แลกอันนี้แจกซื้อไอ้นี่แจกไอ้นี่ซื้อไอ้นี่แจกไอ้นี่แถมซื้อ1แถม1ทุกอย่างพวกนี้เป็นโปรโมชั่นที่ค่อนข้างทุกคนอาจจะดูแล้วมันเบื่อนะ
แต่เชื่อผมนะครับว่าถ้ามันมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมที่ดีพอมันจะทำให้ลูกค้าสามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้นมากๆสมมติว่าวันนี้เราบอกว่าซื้อปากกาด้ามนี้มูลค่า30 บาทถ้าซื้อปากกาพร้อมเมาส์อยู่ในมูลค่า50 บาทคนก็จะคิดแล้วว่าเฮ้ย reasonable อ่ะมันแบบน่าดึงดูดน่าซื้อหรือว่าปากกาแท่งหนึ่ง20 บาทแท่งที่2ถ้าคุณซื้อรวมกัน35 บาทแต่ถ้าคุณซื้อ5แท่งคุณได้ใน50 บาทเป็นคุณจะเลือกอะไรแท่งหนึ่ง20 2แท่ง35แต่ถ้า5แท่ง50แน่นอนมันเป็นเรื่องของการตั้งราคาแบบให้คนชักจูงซื้อแหละแต่ว่ามันก็คือกึ่งโปรโมชั่นไปในตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณขายอย่างเงี้ยคุณอาจจะต้องมี3 choice ตัวเลือกให้ลูกค้าว่าถ้าคุณซื้ออันแรกคุณอาจจะซื้อแพงหน่อยนะอันที่2คุณอาจจะถูกขึ้นมานะแต่ถ้าคุณซื้อแพ็คเนี่ยคุณอาจจะถูกที่สุดเลยคุ้มดูแล้วแบบคุ้มมากเลยมันจะเป็นตัวหนึ่งนะถ้าสมมุติว่าลูกค้าเห็นราคามันไม่แรงมากลูกค้าก็จะซื้อแพ็ค3เลยแต่ถ้าสมมติลูกค้าคนที่มีความยับยั้งชั่งใจนะเขาก็จะซื้อแพ็ค2เขาจะรู้สึกว่าซื้อ2อันก็ได้นะมันจะเป็นฟิลนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำนะบอกว่าโอ้โหปากกาแท่งหนึ่ง20 บาทคุณจะซื้อไหมไม่ซื้อโอเคไม่เป็นไรปิดการขายคุณอยากซื้อไหมคุณอยากซื้อไหมคุณอยากซื้อไหมแต่ไม่มีโปรโมชั่นอะไรเลยให้ขายปากกาอย่างเงี้ย20 บาทเงี้ยถามว่ามันขายได้ไหมถ้าคนเขามีความต้องการมีดีมานด์ของเขาเนี่ยเขาก็ซื้อแต่ถามว่าคนน่ะบางคนเขาแค่ถามแต่ไม่เห็นไม่ดีมานด์ที่แบบไม่100%แต่พอมาเจอโปรโมชั่นเขาอาจจะซื้อก็ได้ใช่ไหมครับสเต็ปที่3นี่เป็นเรื่องของโปรโมชั่นที่คุณต้องนำเสนอเพื่อที่จะปิดการขายให้ได้นะครับสเต็ปต่อมาสเต็ปที่4นะครับสเต็ปที่4เนี่ยค่อนข้างเป็นส่วนของเรื่องงานบริการครับก็คือเรื่องของการส่งของการแพ็คของการทุกๆอย่างพวกนี้การจัดส่งเร็วการติดตามการออกบินการสรุปอะไรให้มันชัดเจนดูเหมือนจะไม่สำคัญนะแต่ลูกค้าปัจจุบันนะพอซื้อออนไลน์ในการพูดคุยหรือถ้า Shopee มันดีอยู่แล้วมันสะดวกก็คือถ้าเรามีกดจัดส่งสินค้าทุกคนก็แฮปปี้แล้วว่าเฮ้ยสินค้าเราได้แล้วเว้ยใช่ไหมมีโอกาสรอสินค้ามาแล้วแต่ถ้าสมมติว่าสินค้าเรายังไม่ถูกกดสักทีข้ามวันโอ้โหลูกค้าร้อนใจแล้วว่าเฮ้ยที่จ่ายเงินไปอย่างเงี้ยไม่มีใครตอบรับการสั่งซื้อเลยหรือว่า LINE Official เราอย่างเงี้ยลูกค้าสั่งซื้อมาแล้วแต่ไม่มีการตอบรับเลยไม่มีใบสรุปไม่มีการสรุปสินค้าให้เลยมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยการบริการหลังจากลูกค้าซื้อก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ลูกค้าประทับใจนะครับสเต็ปที่4ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับส่วนต่อไปคือสเต็ปที่5สเต็ปสุดท้ายนะครับพอลูกค้ารู้จักเราเข้ามาสั่งซื้อจบด้วยโปรโมชั่นมีเซอร์วิสที่ดีส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของสมาชิกผมถามเพื่อนๆหน่อยทำไมระบบสมาชิกของทุกบริษัทใหญ่ๆต้องทำ Lotus AIS 7 ปตท.ทำไมต้องทำพวกนี้มันเป็นเรื่องของการสะสมคะแนนทุกคนเข้าใจอยู่แล้วแต่เชื่อไหมว่าจริงๆแล้วการสะสมคะแนนมันดูเหมือนจะไม่ส่งผลนะแต่ในความเป็นจริงทุกครั้งที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อลูกค้าจะมีความคิดว่าเฮ้ยเราสามารถเก็บสะสมคะแนนที่สมมุตินะปตท.นะเฮ้ยเราสามารถเก็บ point บูการ์ดได้นี่ทำไมเราไม่ไปเติมปตท.ล่ะไปเติมเชลเราไม่ได้ point นี่เราไม่ได้ย้อนกลับมันเป็นสิ่งที่เหมือนจะไม่มีความสำคัญในณวันแรกนะแต่ในความเป็นจริงแล้วพอลูกค้าคิดที่จะกลับมาซื้ออีกครั้งเนี่ยการที่มีคะแนนสะสมเสมอเรื่อยๆหรือคะแนนสะสมที่เขาได้มาเนี่ยเอาไปใช้อย่างอื่นได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกค้ากลับมาจริงๆนะครับอันนี้คือคอนเฟิร์มเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากสถิติเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นของผมหรือของคนอื่นนะในตามตลาดนะการกลับมาซื้ออยู่ที่ 40-50% เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบ CRM ระบบสมาชิกถ้าคุณจัดทำดีๆมีคะแนนที่ชัดเจนให้กับลูกค้าคุณนะผมมั่นใจเลยว่าคุณจะสร้างฐานลูกค้าได้เติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นพอฐานลูกค้าของคุณเติบโตขึ้นเนี่ยข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งเลยคุณจะไม่ต้องไปเสียค่ารันแอดยิงแอดโฆษณาที่แบบมีมูลค่าสูงขึ้นทุกๆปีทุกๆปีทุกๆปีก็เป็น5สเต็ปนะครับ1 2 3 4 5นะครับ1สร้างตัวตนอัตลักษณ์ให้คุณเป็นที่รู้จักกับลูกค้าของคุณนะครับต้องสร้างตัวตนที่ชัดเจนนะครับ2ช่องทางการขายนะครับจริงๆผมไม่ได้แนะนำว่าต้องเยอะมากหรอก2ช่องทางก็พอแล้วนะครับช่องทางการขายส่วนไอ้อัตลักษณ์เนี่ยโฟกัสเลยสักแพลตฟอร์มเดียวก็พอแล้วแพลตฟอร์มอื่นเหมือนโพสต์ประกอบไปแต่ว่าเราต้องเน้นแพลตฟอร์มหนึ่งเพราะว่าปัจจุบันเนี้ย AI มันฉลาดคือคุณลงแพลตฟอร์มนี้แล้วคุณไปลงอีกแพลตฟอร์มหนึ่งในวิดีโอเดียวกันน่ะการมองเห็นมันก็จะตกลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเลือกแพลตฟอร์มหนึ่งในการที่จะลงโซเชียลนั้นๆนะครับไม่แนะนำว่าโอ้โหวิดีโอหนึ่งลงแบบทุกๆช่องทางมันอาจจะปังแค่อันเดียวด้วยซ้ำนะครับช่องทางการขายเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเรื่องของโปรโมชั่นนะครับต้องมีจริงๆโปรโมชั่นต้องมีส่วนที่4ก็คือเรื่องของเซอร์วิสนะครับเซอร์วิสมายต้องพนักงานทุกคนต้องมีเซอร์วิสมายที่ดีเชื่อผมนะครับจะส่งผลต่ออนาคตของบริษัทคุณข้อสุดท้ายคือข้อที่5 CRM นะครับเรื่องระบบสมาชิกอันนี้จำเป็นมากๆนะครับจำเป็นมากๆจริงๆใน5ข้อนี้นะครับส่วนใหญ่คนที่ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยจะเหนื่อยตรงข้อแรกเลยข้อที่1การสร้างอัตลักษณ์หรือคอนเทนต์บางคนเนี่ยตกม้าตายก็ต้องโอ้โหทำผลิตภัณฑ์ตัวเองมาดีมากเลยคือผมรู้จักเพื่อนๆหลายคนนะคือสินค้าเขาดีมากๆเลยมากๆเลยแล้วคือมันน่าใช้มากแต่ข้อเสียคือไม่มีคนรู้ไม่มีคนเข้าถึงไม่ถึงกลุ่มลูกค้าเขากว่าจะเข้าถึงพอดีก็เข้าเนื้อตัวเองเจ็บเจียนตายไปแล้วเพราะฉะนั้นข้อ1เนี่ยถ้าผมแนะนำเลยนะตั้งแต่คุณคิดที่จะเริ่มทำอะไรคุณลองทำคอนเทนต์นั้นไปเรื่อยๆมันจะพัฒนาด้วยแล้วก็จะรู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราชัดเจนเพิ่มมากขึ้นอันนี้คือสิ่งสำคัญมากที่สุดเลยนะถ้าคนรู้จักคุณและขายคนรู้จักคุณรู้จักสินค้าของคุณนะมันจะง่ายแต่ถ้าคนไม่รู้จักคุณเลยแล้วอยู่ดีคุณมาขายปากกามาขายคอหมูย่างขายยางรถยนต์มันยากจริงๆส่วนช่องทางการขายทุกคนทำได้แล้วผมว่าไม่ยากโปรโมชั่นทุกคนทุกบ้านมีอยู่แล้วนะครับเรื่องเซอร์วิสผมว่าทุกบ้านก็ไม่ได้แย่หรอกเพราะเดี๋ยวนี้นะถ้ามีออเดอร์แค่1ออเดอร์อย่างไทยบิดอย่างเงี้ยมีออเดอร์1 2ออเดอร์ก็รู้สึกแบบโหดีใจมากๆแล้วมันยากจริงๆเพราะว่าการแข่งขันมันเยอะมากนะครับส่วนสุดท้ายข้อนี้ก็เป็นข้อที่หลายๆคนตายระบบ CRM ระบบสมาชิกเพราะว่าทุกคนเนี่ยพอจบข้อ4ปุ๊บปล่อยลูกค้าทิ้งโชคดีเจอแอดเราก็กลับมาซื้อโชคไม่ดีไม่เจอแอดเราก็ไม่ได้ซื้อแล้วไปซื้อเจ้าอื่นแล้วเพราะอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกคือเราไม่ได้ขายสินค้าตัวนี้ตัวเดียวในตลาดถึงแม้ครีมขาวก็เหอะน้ำหอมก็เหอะหรืออะไรก็เหอะเราไม่ได้ขายคนเดียวจริงๆณปัจจุบันเนี้ยโอ้โหสินค้ามันเต็มตลาดมากๆเพราะฉะนั้นการที่คุณมีระบบ CRM จะช่วยสร้างฐานลูกค้าให้คุณมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอย้ำเลยนะครับ2อันที่ถ้าใครอยากทำธุรกิจนะครับแนะนำเลยนะครับ1คอนเทนต์แล้วก็สร้างอัตลักษณ์ตัวตนให้คุณให้รีเลทกับลูกค้าของคุณที่ชัดเจนจริงๆข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของระบบสมาชิกผมเน้นย้ำจริงๆนะครับว่าควรมีนะครับถ้าสมมุติว่าใครอยากจะทำ CRM หรืออยากจะมีระบบสมาชิกเป็นของตัวเองเนี้ยติดต่อผมมาได้ผมแนะนำให้ได้เพราะว่าเพื่อนผมก็ทำอยู่แล้วก็จริงๆมันโหคุณลงทุนบางที
หมื่นหลักแสนนะแต่ระบบ CRM หลักแค่แบบ1,000เดียวอย่างเงี้ยต่อเดือนอย่างเงี้ยมันไม่ได้แพงมากการลงทุนแต่ว่ามันเป็นการสร้างฐานลูกค้าคุณไปเรื่อยๆหรือว่าถ้าคุณไม่อยากเสียตังค์นะผมแนะนำ Line Official แล้วแบบมีไอ้คูปองที่สแตมป์ดาวน์10 ครั้งแล้วได้ของฟรีอันนั้นใช้ได้แล้วสำหรับแบบเบสิกซิมเปิลมากๆนะจริงๆมันสำคัญจริงๆนะครับก็เป็น5สเต็ปนะครับที่คิมอยากจะมาแชร์นะครับของวันนี้นะครับในไลฟ์ครั้งนี้นะครับแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงเร็วมากจริงๆนะครับคุณเจตนิพันธ์นะครับ Primacy SUV มีแต่คนชมว่าดีดีจริงๆครับถามว่าดีจริงๆไหมก็ดีจริงๆครับ Primacy SUV ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าส่วนตัวผมเนี่ยถามว่าข้อดีของมันคืออะไรข้อดีของมันคือเรื่องของความนุ่มเงียบนะครับ Primacy SUV เป็นยางที่นุ่มเงียบจริงๆนะครับแต่ในส่วนของเรื่องการเกาะถนนการรีดน้ำเนี่ยด้วยดอกยาง Michelin Primacy SUV รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นดอกยางแบบสมมาตรเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะสามารถเทียบกลับได้สมมาตรคือแบบหน้ายางฝั่งซ้ายฝั่งขวามันเหมือนกันนะครับพอหน้ายางฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันเนี่ยคือพูดตรงๆมันเรื่องสมรรถนะอาจจะไม่ได้สู้เทียบเท่ากับยางไม่สมมาตรนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าดีนะเพราะว่าผมเห็นละคือจริงๆไอ้คำว่าดีไม่ดีของผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าโอ้โหคุณขับ120 130แล้วมันจะน่ากลัวไม่ใช่นะคือพวกนี้มันเอาอยู่แต่ถามว่าถ้าคุณไปเทียบกับยางแบบไม่สมมาตรในอัตราความเร็วเท่ากันอย่างเงี้ยมันอาจจะแตกต่างนะวันนั้นแต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยว่าความเร็วคนที่ใช้รถนุ่มเงียบไม่ค่อยขับเร็วหรอกส่วนใหญ่นะเท่าที่ผมแบบเจอกับลูกค้ามานะคนที่ชอบนุ่มเงียบเขาก็จะขับอยู่มา120อย่างเงี้ยคือขับสบายๆไม่ได้มาขับซิ่งมากแล้วไม่ได้ต้องการที่ยางแบบโอ้โหสมรรถนะสูงเพราะว่าเราต้องการแบบลักชัวรี่ความคอมฟอร์ตนะครับเพื่อนๆมีคนไหนมีคำถามถามได้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องยางรถยนต์นะครับปีนี้ผมยังไม่เห็นยางแบรนด์ใหญ่ๆจะออกรุ่นใหม่เลยนะครับแชนหนึ่งแบรนด์ใหญ่ๆอันนี้หมายถึงว่าพวกแบบมิชลินบิสโตนโยโกที่เป็นแบบชั้นนำเนาะดันลอปก็ปีที่แล้วก็ออกไปแล้วแกรนเทค PT5 ปีนี้ก็ไม่ได้ออกแล้วนะครับแต่ปีนี้ส่วนใหญ่ก็ออกแต่ยาง EV กันยางรถ EV กันเยอะมากจริงๆแต่ผมขอพูดถึงเรื่องรถ EV หน่อยคือรถ EV นี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับในอนาคตเนี่ยคือแบบผมเข้าใจตลาดนะว่าความคือใจผมนะอย่างแรกเลยการที่เรามีรถ EV อ่ะคือมันรักโลกเนาะมันก็คือเหมือนกับใช้พลังงานที่มันลดลงจริงๆใช่ไหมครับแต่ประเด็นต่อมาพอมาขายในบ้านเราอ่ะมันดูเหมือนจะดีในช่วงแรกๆนะครับก็เหมือนกับว่าทุกคนจีนเอามาขายแบรนด์ดังๆเอามาขายแบรนด์โนเนมก็เอามาขายกันกลายเป็นว่ามันเป็นสินค้าที่ใครเอามาขายก็ได้โดยไม่จำกัดเพราะว่ารัฐบาลก็ค่อนข้างมีข้อกำหนดที่น้อยพอมีข้อกำหนดที่น้อยสวัสดีครับข้อกำหนดที่น้อยใช่ไหมคนก็เอามาคนจีนก็เอาเข้ามามีตัวแทนจำหน่ายเยอะมากเลยกลายเป็นว่าการแข่งขันทางด้านราคารถไฟฟ้ามันสูงขึ้นมากๆเลยทุกคนห้ามหันราคากันอย่างล่าสุดก็คือ BYD Dolphin ลดไปแบบ100,000เนี่ยก็คืออย่าว่าแต่รถไฟฟ้ารถสันดาปปัจจุบันก็รถเบนซ์อย่างรถเบนซ์เนี่ยลดไป1,000,000โอ้โหคนซื้อก่อนหน้าสลบคนซื้อรถไฟฟ้าลดไป100,000จาก600,000เป็น509,000อย่างเงี้ยมันก็เจ็บนะเจ็บจริงๆนะสำหรับรถไฟฟ้านะครับสำหรับคนที่ซื้อรถไฟฟ้าแต่ถามว่ามันเป็นกลไกของตลาดจริงๆณวันนี้นะครับเพราะว่ามันเหมือนซัพพลายที่มันเข้ามาเยอะมากๆแล้ว
มันเกิดการแข่งขันที่มันเยอะมากๆแล้วไอ้แบรนด์ที่มันลดราคามันก็เป็นแบรนด์ที่มีโรงงานในไทยที่มันพร้อมที่จะเอาของออกมาทุกๆวันอยู่แล้วถ้าเขาไม่ลดราคาเขาก็สต็อกเดทสต็อกก็เยอะขึ้นมันเป็นอะไรที่ตอนนี้เป็นงูกินหางไปแล้วนะครับก็ต้องรอดูว่าใครจะมาจัดการระเบียบที่มันชัดเจนไหมว่าเฮ้ยการที่เอารถไฟฟ้าเข้ามามันควรที่จะมีเรทยังไงแล้วก็มีการคุ้มครองผู้บริโภคยังไงเพราะอย่างเงี้ยคนซื้อเดือนหนึ่งเดือนห้าลดไป100,000เงี้ยโอ้โหถามว่า100,000สำหรับบางคนมันอาจจะดูน้อยแต่สำหรับผมคนนึงคือมันเยอะมากนะ100,000อยู่ดีกว่าจะหาได้กว่าจะขายยางกี่ชุดน่าจะแบบโห200 ชุด100 ชุดอย่างเงี้ย50 60 70 ชุดอย่างเงี้ยกว่าจะได้เงิน100,000มาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบโอเคเท่าไหร่นะสำหรับผู้บริโภคแล้วถามว่าผู้ผลิตออกมารับผิดชอบอะไรไหมไม่พวกเขาก็ไม่รู้จะเขาจะซัพพอร์ตยังไงในเมื่อตลาดมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเขาจะมาซัพพอร์ตทุกคนเนาะสมมุติว่าซื้อไปแล้ว100 คนโอ้โหวันนี้เดทสต็อกรอแล้วทำไงก็ต้องขายลดราคาแล้วผมต้องไปลดอีก100 คันให้ทุกคนเนาะมันก็บริษัทรถก็คงเจียดเงินลำบากเหมือนกันนะครับก็พูดถึงรถไฟฟ้าประมาณนี้ดีกว่าครับแต่ว่าจริงๆประเด็นรถไฟฟ้าที่มันซ่อมแบบล้านกว่าอย่างเงี้ยคือมันเป็นส่วนหนึ่งจริงๆนะครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไอ้ที่มันซ่อมแพงคิมคิดว่านะด้วยการประกอบด้วยการผลิตของมันเนี่ยมันขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวกันทั้งชิ้นด้วยเวลาซ่อมทีเนี่ยอย่าง Tesla อย่างเงี้ยมันเหมือนมันปั๊มขึ้นมาทั้งคันเงี้ยถ้าส่วนหนึ่งพังเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะไปซ่อมส่วนหนึ่งได้คุณต้องซ่อมแบบทั้งคันเลยนะครับผมมีใน Facebook วันนั้นผมไปตอบอยู่คอมเมนต์หนึ่งกระทู้ท็อปิกหนึ่งครับเขาบอกว่าเขาไปซื้อยางรถยนต์มาปุ๊บไปเปลี่ยนยางปุ๊บไปตั้งศูนย์มาศูนย์ยังไงก็เอียงไปตั้งเท่าไหร่ก็เอียงไปตั้งเท่าไหร่ก็เอียงนะครับอยากมาพูดประเด็นนี้เหมือนกันนิดนึงนะครับก็ประเด็นนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าการตั้งศูนย์จากเครื่องจริงๆเนี้ยมันเป็นอะไรที่ถูกต้องแล้วแหละแต่ส่วนต่อมาอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของช่างเนาะว่าช่างจะมีความชำนาญในการตั้งศูนย์เท่าไหร่ในการปรับมุมล้อต่างๆเนี่ยมีความเก่งแค่ไหนแต่คือถ้าสมมติว่าเป็นมือใหม่แล้วมาทำตั้งศูนย์โอเคคุณอาจจะทำตามสเปคเลยว่าคุณปรับตำแหน่งมุมแคมเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยหมดแล้วแต่ทำไมมันยังกินขวาอยู่คืออย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้กันครับว่าจะมีช่างเราต้องพูดถึงช่างคนก่อนที่เคยทำรถให้เราด้วยครับคือช่างคนก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้ช่างมีประสบการณ์เยอะๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ adapt ปรับเปลี่ยนแก้ไขในส่วนของช่วงล่างได้มากกว่าการที่ไปตั้งบนเครื่องแล้วก็มาปรับช่วงล่างเบื้องต้นอะไรเงี้ยพวกนี้เขาก็จะมีการเจียตรงหัวน็อตตรงที่ตัวบังคับล้อตรงแต่ละล้อแต่ละฝั่งเนี่ยเพื่อให้มันมีลดปัญหาการกินคือบ้านรถต้องบอกอย่างนี้ก่อนต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพื้นบ้านเรามันจะเอียงพื้นถนนบ้านเราจะเอียงเวลาเราขับไปมันจะไม่ตรงซะทีเดียวเพราะฉะนั้นช่างบางคนพอลูกค้าเข้าไปบอกขับเท่าไหร่ก็เลี้ยวกินซ้ายช่างบางคนก็เก่งไงเขาเข้าไปเจียตรงหัวน็อตตรงเนี้ยเพื่อให้มันแบบมันบิดมานิดนึงพอบิดมานิดนึงเนี่ยมันก็จะตรงแล้วตรงไปตามถนนบ้านเราได้ดีแล้วแต่พอช่างคนเก่าทำแบบนี้มาคนใหม่มาเลยครับเปลี่ยนยางเรียบร้อยตั้งศูนย์ขึ้นเครื่อง Hunter เลยแบบ the best of the best เลย
ปรับมุมทุกอย่างแล้ว มันตรงหมดตามคอนเซปต์ตาม principle ตามหลักการทุกๆอย่างแล้วแต่ทำไมรถมันยังกินอยู่เหมือนเดิมวะเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เขาไม่รู้ไงว่าคนก่อนช่างคนก่อนอาจจะทำอะไรมากกว่าการที่ขึ้นเครื่องแล้วก็มาปรับแค่มุมแคมเบอร์มุมศูนย์ล้อต่างๆแต่เขาอาจจะไปเจียออกก็ได้ไงมันทำให้การตั้งรอบหลังเนี่ยมันไม่จบสักทีอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะเป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันนะครับคือไม่ใช่อะไรหรอกครับคือตัวผมก็เคยเจอมาแล้วพอมาเช็คจริงๆเราก็เห็นเลยว่าไอ้น็อตตัวที่มันแบบตัวล็อกมันมีอาการบินไม่เท่ากันเราก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยไอ้ตัวที่มันแบบมันเป๋ตลอดเวลาเนี่ยมันเป๋เพราะอะไรนะครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้อยากจะแชร์เรื่องสมมุติว่าเพื่อนๆอย่างเงี้ยครับที่มีใครใช้รถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยทักมาหาคิมหน่อยก็ได้นะครับพอดีว่าผมตอนนี้ได้กำลังติดต่อกับแบรนด์หนึ่งอยู่แล้วก็กำลังจะเทสยางสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะรถ Tesla อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าอยากหาคนที่มาเทสร่วมกันนะครับจะได้มาช่วยแบบแชร์เป็นกระบอกเสียงอีกเสียงหนึ่งเหมือนกันว่ายางรถไฟฟ้าแบรนด์นี้โอเคไหมแต่ผมยังไม่ได้บอกนะว่าแบรนด์อะไรแต่ไม่ใช่แบรนด์แบบราคาประหยัดแน่นอนนะครับผมก็ตอนนี้น่าจะประมาณสัก40 นาทีแล้วมีเพื่อนๆคนไหนอยากจะสอบถามเรื่องยางอีกไหมครับหรือว่าจะสอบถามเรื่องธุรกิจออนไลน์ปรึกษาคิมได้เลยนะครับไม่มีปัญหาสามารถทักเข้ามาถามได้เลยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับพี่ตามนั้นไทยแลนด์ผมขอบคุณมากจริงๆนะครับเรามาอยู่ในไลฟ์กันทุกคลิปเลยครั้งนี้ก็ครั้งที่6แล้วนะเร็วเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่เคยไลฟ์เลยแล้วก็กลับมาลองไลฟ์ดูสักครั้งถามว่าเพลินไหมก็เพลินดีนะครับผมก็แฮปปี้พูดไปได้เรื่อยๆเหมือนกันมีอะไรก็สามารถที่จะแชร์ข้อมูลหรือว่าแชร์คลิปของผมไปได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องยางงั้นถ้าวันนี้ไม่มีใครมีคำถามอะไรผมขออนุญาตนะครับขอตัวแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันนะครับอาทิตย์หน้านะครับจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกลับมาเป็นเรื่องของยางรถยนต์นะครับก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับว่าวีคหน้าวันพุธตอน3 ทุ่มนะครับคิมจะมาไลฟ์สดเรื่องอะไรนะครับยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเรื่องยางนะครับฝากไทยบิดไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะครับผมยังไงเราเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวมีคอนเทนต์ใหม่อย่างที่ผมบอกไปคอนเทนต์หน้าเนี้ยอีกอาทิตย์ประมาณสักอาทิตย์ที่2ของเดือนหน้านะที่เราจะทำคอนเทนต์ออกมาคือแบบเราใช้ยางหลายยี่ห้อมากนะแล้วก็ลงทุนเต็มที่เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นความแตกต่างจริงๆว่ายางแต่ละยี่ห้อเนี่ยเวลาใช้งานจริงๆถูกแพงมันแตกต่างกันยังไงนะครับงั้นวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับฝันดีครับทุกคนครับ